วัสดีค่ะวันนี้คอนแคทจะมาชวนทำข้าวคั่วเพื่อเตรียมไปทำน้ำจิ้มแจ่วสำหรับเมนูถัดไปกันค่ะวันนี้เราใช้ข้าวหอมมะลิแต่ถ้าใครมีข้าวเหนียวให้ใช้ข้าวเหนียวจะหอมอร่อยกว่านะคะสืบพบว่าส่วนใหญ่นิยมใช้ข้าวเหนียวเพราะเขาจะหอมและนิ่มกว่าข้าวสารค่ะเราไม่ได้ใช้เพราะแค่ไม่มีข้าวเหนียวแต่ขอข้าวหอมมะลิแถมเนียนๆไปก่อนละกันนะคะส่วนวิธีทำก็ง่ายแสนง่ายโดยเริ่มจากซาวข้าวให้สะอาดแล้วผึ่งให้แห้งแล้วคั่วข้าวด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆจนกลายเป็นสีน้ำตาลทองค่ะจากนั้นก็เอามาตำให้ได้ความละเอียดที่ต้องการได้เลยค่ะสูตรของบางที่จะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดและข่าลงไปคั่วด้วยเพื่อความหอมแถมสมุนไพรยังช่วยให้เก็บข้าวคั่วได้นานไม่เหม็นหืนด้วยค่ะถ้าใส่สมุนไพรก็คั่วจนแห้งแล้วเอาลงไปตำพร้อมกันได้เลยค่ะขออภัยที่ภาพสั่นเล็กน้อยอันนี้ไม่ได้แผ่นดินไหวนะคะแค่บดข้าวคั่วหากทำข้าวคั่วใช้ไม่หมดในคราวเดียวควรเก็บไว้ในภาชนะที่แห้งสะอาดจะเป็นขวดแก้วหรือพลาสติกก็ได้แต่ควรเป็นขวดที่ปิดได้สนิทค่ะได้ข่าวว่าเอาไปแช่แข็งแล้วจะเก็บได้นานหอมเหมือนเดิมอันนี้ยังไม่เคยลองแต่ใครทำมาเยอะก็ลองกันดูได้นะคะขอบคุณที่รับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย